สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Amy Journal ค่ะวันนี้นะคะมีพามาที่บ้านของเพื่อนชาวอิหร่านคนหนึ่งนะคะเขาชวนมาทำอาหารเขาเรียกว่าเป็น traditional Persian dish เลยก็ว่าได้นะคะอาหารจานนี้เนี่ยมีชื่อว่ากะลาปาเช่ค่ะกะลาปาเช่เนี่ยภาษาฟาร์ซีนะคะแปลว่าคาเลแปลว่าหัวส่วนปาเช่แปลว่าเท้านะคะก็คืออันนี้เป็นซุปแกะนะคะซึ่งส่วนผสมของซุปแกะอันนี้มีหัวของแกะทั้งหัวเลยนะคะพร้อมกับเท้าแกะนะคะผสมกันลงไปในหม้อนะคะเขาทานหัวแกะก็คือส่วนผสมทุกอย่างที่อยู่ในหัวแกะมีอะไรบ้างลูกกระตานะคะ Oh no มีหัวสมองมันสมองนะคะแล้วก็พวกเนื้อข้างๆข้างในปากในฟันลิ้นนะคะแล้วก็เนื้อข้างๆหูอะไรเงี้ยนะเขาก็จะทานสิ่งที่อยู่ภายในหัวแกะนะคะเป็นอาหารเช้าค่ะแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยเขาก็ทานกันได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะอยากจะทานตอนไหนก็ทานเลยค่ะตามสบายนะคะกาลาปาเช่เนี่ยเป็นอาหารที่มีราคาค่อนข้างแพงนะคะแล้วก็มีไขมันสูงมากแคลอรี่สูงมากก็คือคนที่เป็นโรคหัวใจหรือว่าเป็นแบบเป็นคอเลสเตอรอลสูงอะไรเงี้ยเขาก็ไม่แนะนำให้ทานนะแต่ว่าคนที่แบบต้องการพลังงานเยอะๆนะคะเขาก็แนะนำให้ทานอาหารจานเด็ดจานนี้เลยค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะจะพาไปดูว่าวิธีการทำกาลาปาเช่หม้อนี้นะคะหรือว่าซุปแกะหม้อนี้นะคะเขามีวิธีการทำยังไงบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ Why do we have to burn the hair? It's not good to be in the food. โอเคนี่ก็กำลังเผาขนนะคะ ให้ออกไปจากตัวขาของแกะนะคะ หลังจากทำความสะอาดหัวและเท้าของแกะเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำมาใส่ในหม้อพร้อมทั้งใส่หัวหอมกระเทียมและซินนามอนลงไปค่ะ ตามด้วยขมิ้นผงและพริกไทยดำค่ะ หลังจากใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปแล้วก็เติมน้ำให้ท่วมหัวแกะพร้อมตั้งเตาค่ะตั้งเตาที่อุณหภูมิสูงสุดจนน้ำเดือดหลังจากนั้นหรี่ไฟลงมาเพื่อใช้ไฟต่ำและต้มข้ามคืนค่ะ One eternity later. Good morning ค่ะ ตอนนี้ก็ครบ16 ชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่ารสหน้าตากับรสชาติเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวให้ดูกินหอมมากเลยค่ะนี่นะคะกาลาปาเช่นะคะโดยฝีมือชาวเปอร์เซียนแท้ๆเลยนะคะกลิ่นหอมมากนะคะ น่าจะหอมซินนามอนนะ เพราะว่าก็มีใส่ซินนามอนลงไปด้วยนะคะ แล้วก็พวกเครื่องปรุงต่างๆตอนนี้ก็พร้อมทานแล้วนะคะ What is that? That's a brain. You love this one, though. เมื่อกี้นี้ก็ได้ลองทานกาลาปาเช่ดูแล้วนะคะโดยส่วนตัวคิดว่ากลิ่นแกะค่อนข้างแรงเหมือนกันนะสำหรับเรานะคะโดยส่วนตัวเนื่องจากว่าปกติแล้วเราไม่ทานเนื้อไงพอมาลองชิมอันนี้ดูเนื่องจากว่าแบบโดนยุว่าแบบมันอร่อยมากนะมันเป็นอาหารแบบที่มีราคาแพงแล้วก็เป็นอาหารที่เป็นที่นิยมทานใน
ประเทศอิหร่านนะคะ แล้วก็ประเทศตุรกีนะคะ ก็เลยอยากจะลองชิมเมนูจานเด็ดของเขาดูบ้างนะคะ เมื่อกี้ลองชิมดูก็รู้สึกว่ากลิ่นมันแรงสำหรับเรา แต่ว่าคนทั่วไปที่เขาทานเนื้อเราคิดว่าน่าจะชอบนะคะ ก็อยากให้ลองทำดูหรือว่าถ้ามีโอกาสก็ลองไปทานดูนะคะ น่าจะติดใจอยู่เหมือนกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามวิดีโอนี้นะคะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe ให้มีด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย